ดีค่ะเช้านี้ของเราที่ชะอำนะคะบรรยากาศที่นี่ตอนช่วงเช้าๆก็มีนะคะวันนี้ก็อากาศดีมากเสียงคลื่นทะเลดังมากชะอำก็ไม่ใช่มีแค่เฉพาะที่ชายหาดอย่างเดียวนะคะที่รอบๆแถวชะอำก็มีหาดหลายหาดมากที่น่าท่องเที่ยวนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบสวยงามมากสวยนะคะเนี่ยค่ะช่วงเช้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย